รู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าเรียบเรียงคำว่าเรียบเรียงหมายถึงการนำถ้อยคำมาเรียงเป็นลำดับให้สละสลวยชัดเจนเช่นเขานึกเรียบเรียงถ้อยคำอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมเรียบเรียงสารคดีเรื่องนี้โดยอาศัยข้อมูลเป็นจำนวนมากนอกจากการเรียบเรียงถ้อยคำอาจเรียบเรียงเสียงก็ได้เช่นการเรียบเรียงเสียงประสานคือการจัดเสียงเพิ่มเติมจากทำนองที่มีอยู่แล้วตามหลักวิชาการดนตรีเพื่อให้บทเพลงไพเราะยิ่งขึ้นคำว่าเรียบเรียงประกอบด้วยคำว่าเรียบกับคำว่าเรียงคำว่าเรียบหมายถึงราบเสมอไม่ขรุขระไม่ยุ่งไม่ยับส่วนเรียงหมายถึงจัดให้เป็นแถวหรือเป็นลำดับเป็นต้นคำว่าเรียบเรียงแปลตามถ้อยคำได้ว่าเรียงให้เรียบผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.royin.go.th หรือหมายเลขโทรศัพท์1111